ถ้าสาเหตุที่คุณขึ้นรถเมล์ไม่เป็นเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณไม่รู้ต้องขึ้นสายอะไรคลิปนี้ผมมาสอนแบบละเอียดมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ว่างดูก็กดเซฟคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับสืบเนื่องจากใน IG ผมเนี่ยมีคนดูคลิปสอนขึ้นรถเมล์เนี่ยประมาณเกือบล้านวิวแล้วครับและมันก็ผมไม่ได้ใส่ซับอังกฤษไว้ไงแล้วก็มีคนต่างชาติดูด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใส่ซับอังกฤษในคลิปนี้ด้วยนะครับหลักๆเนี่ยคืออยากให้ทุกคนขึ้นรถเมล์กันนะครับยิ่งมีคนต่างชาติไปขึ้นคนไทยไปขึ้นเนี่ยผมว่าอนาคตมันต้องดีขึ้นไปอีกนะครับนี่แหละคือจุดประสงค์ของคลิปนี้ครับก็ขอแนะนำตัวกันนะครับผมเนี่ยชื่อพัดปัจจุบันเนี่ยทำช่องเที่ยวไม่มีรถซึ่งเป็นช่องท่องเที่ยวที่ใช้รถสาธารณะเป็นหลักนะครับก็จะขึ้นรถเมล์บ้างรถไฟบ้างอะไรประมาณนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกในหลายคนอาจจะคิดว่าขึ้นรถเมล์ทำไมมันลำบากนะครับมันมีเหตุผลในการขึ้นรถเมล์อยู่ครับคือในกรุงเทพเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกที่จะมีรถไฟฟ้าไปถึงนะครับจริงๆในกรุงเทพเนี่ยที่ครอบคลุมมากที่สุดก็คือรถเมล์แปลว่าถ้าคุณรู้จักรถเมล์เนี่ยคุณก็ไปแทบจะทุกที่ในกรุงเทพได้แล้วแต่มันก็ไม่ใช่ว่าควรจะขึ้นรถเมล์ตลอดเวลานะครับถ้าตรงไหนที่มี BTS MRT เนี่ยผมก็แนะนำให้คุณขึ้น BTS MRT นะครับเพราะว่ามันก็คงสะดวกกว่าและรถไม่ติดยกตัวอย่างอีกเรื่องนึงนะกันเช่นเวลาเราจะเดินทางไปที่ไกลๆอย่างเงี้ยครับแทนที่เราจะขึ้นรถเมล์เพื่อไปยังสุดสายเนี่ยอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่าเช่นการขึ้นรถตู้เพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นรถเมล์เนี่ยมันก็จะมีเหตุผลของมันอย่างแรกเนี่ยคือที่คุณไปเนี่ยอาจจะไม่ไกลมากแล้วก็ประหยัดตังค์แล้วก็เป็นที่ที่ไม่มีรถไฟฟ้าเข้าถึงเรื่องแรกเลยครับที่สำคัญมากๆในการขึ้นรถเมล์เนี่ยคือคุณต้องรู้ว่าจะขึ้นสายอะไรในการหาสายรถเมล์หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่3แอปนะครับก็คือ1 Google Map 2 Viabus และ3 TSB Go Plus นะครับอย่าผมแนะนำทีละตัวนะครับ Google Map เนี่ยอย่างแรกเนี่ยคือไว้ใช้หาเส้นทางว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยมีรถเมล์สายไหนผ่านบ้างหลักๆที่เราต้องดูนะครับคือในแอปเนี่ยเราต้องรู้ว่าสัญลักษณ์เนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ป้ายรถเมล์อยู่ตรงไหนเพราะว่าเราต้องเดินไปขึ้นป้ายรถเมล์ถ้าเกิดเราดูใกล้ๆเนี่ยเราก็ดูจากที่เราอยู่ใช่ไหมครับแล้วเราก็กดตรงป้ายรถเมล์เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าป้ายรถเมล์เนี่ยมีสายไหนผ่านบ้างเราก็จะสามารถดูแบบข้อมูลรถเมล์ว่าโอเคมันวิ่งผ่านตรงไหนบ้างอะไรยังไงได้บ้างสมมุติเราจะไปจากอนุสาวรีย์ไปยังหัวลำโพงเนี่ยจะไปยังไงคือ Via Bus เนี่ยมันก็เสิร์ชได้เหมือนกันนะครับว่าอนุสาวรีย์จะไปหัวลำโพงยังไงแต่ว่ามันต้องเสิร์ชเป็นชื่อป้ายครับคือใน Google แบบเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเสิร์ชชื่อป้ายนะมันก็จะแบบโอเคเลือกให้แบบคุณก็แค่ต้องเดินไปขึ้นป้ายนี้แล้วก็ขึ้นสายนี้ลงที่นี่อะไรเงี้ยผมแนะนำให้มาเสิร์ชหาใน Google Map ดีที่สุดครับแล้วก็คุณลองเสิร์ชนะพอเสิร์ชปุ๊บต้นทางว่าเป็นอนุสาวรีย์ปลายทางเป็นหัวลำโพงเนี่ยมันจะขึ้นสายอะไรขึ้นมาบ้างให้คุณกดตรงรูปรถไฟครับมันจะเป็นรูปแบบรถ Public Transport ใช่ป่ะคุณก็เลื่อนดูว่ามีอะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมดูเวลาด้วยนะครับถ้าเกิดคุณเสิร์ชหาตอนเย็นๆเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นเพราะว่าแบบรถเมล์ไม่ได้วิ่ง24ชั่วโมงเนาะแปลว่าคุณก็ต้องคอยดูเวลาด้วยว่าตรงนี้กดถูกไหมแล้วก็มันจะมีขึ้นมาว่ามีสายอะไรบ้างข้างล่างนี้มันก็จะมีหลายๆสายใช่ป่ะแต่เนี่ยเป็น108ที่ใกล้ที่สุดดีที่สุดมันก็จะอยู่อันบนสุดก็แนะนำให้ขึ้นอันนั้นนะครับทีนี้พอเรารู้แล้วว่าต้องขึ้นสายอะไรเนี่ยก็แนะนำให้ไปใช้ Via Bus ต่อนะครับ Via Bus เนี่ยหลักๆคือไว้ดูรถเมล์เรียลไทม์นะครับว่ารถเมล์กำลังจะเข้ามาหรือยังซึ่งมันมีประโยชน์มากๆนะเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็รอเกินนะครับทีนี้คุณเข้าไปใน Via Bus เนี่ยคุณก็กดปุ่มรูปแว่นขยายแล้วก็เสิร์ชหาว่า108ได้เลยแล้วคุณจะเจอว่ามันมีสาย 108L กับ 108R คุณก็กดเข้าไปได้เลยครับคุณจะเห็นว่าเส้นทางวิ่งเนี่ยมันวิ่งผ่านตรงไหนบ้างสาย 108เนี่ยก็จะวิ่งเป็นวงกลมนะครับมีวนซ้ายวนขวาเดี๋ยวผมมาอธิบายเรื่องวนซ้ายวนขวาอีกทีนะครับแต่หลักในการใช้ Via Bus เนี่ยก็คือถ้าคุณอยู่ตรงป้ายรถเมล์อยู่แล้วเนี่ยคุณก็สามารถกดเปิดขึ้นมาได้แล้วมันจะขึ้นว่าป้ายที่อยู่ใกล้คุณมากที่สุดเนี่ยมันมีสายไหนผ่านบ้างอย่างเช่นกรณีเนี่ยคือคุณจะรู้เลยว่าคุณจะไปหัวลำโพงจากอนุสาวรีย์ใช่ปะแต่อนุสาวรีย์มันก็มีหลายเกาะใช่ไหมแปลว่าคุณก็ต้องไปดูว่าโอเค108ที่คุณจะนั่งไปหัวลำโพงเนี่ยมันต้องขึ้น108ไหนเพราะมีวนซ้ายวนขวาใช่ไหมคือวนซ้ายเนี่ยมันจะเลี้ยวไปทางบางพลัดซึ่งมันจะอ้อมเนี่ยถ้าคุณดูจากรูปเส้นทางการวิ่งนะแต่ถ้าวนขวาเนี่ยมันก็คือจะลงมาแล้วก็ถึงหัวลำโพงเลยใกล้กว่าครับงั้นก็แปลว่าคุณต้องขึ้นวนขวาครับเพราะว่าคุณจะไม่นั่งอ้อมให้เสียเวลาเพราะว่าอนุสาวรีย์เนี่ยก็เป็นอีกโจทย์นึงที่หินมากๆครับเพราะว่ามันมีหลายเกาะรถเมล์ไม่ได้จอดทุกเกาะนะเนี่ยพอคุณกดเข้าไปตรง 108R 108L เนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันผ่านตรงไหนบ้างอย่างกรณีเนี่ยผมกด 108R ใช่ไหมครับตรงที่มันเขียนว่าอนุสาวรีย์เนี่ยมันเขียนว่าเกาะพญาไทแปลว่าเราต้องขึ้นตรงเกาะพญาไทนะครับแต่ถ้าเราจะขึ้น 108L เนี่ยเราก็ไปดูนะครับว่า 108L มันผ่านไหนนี่ครับ Via Bus ก็ใช้ประมาณนี้หลักๆที่ผมใช้ Via Bus นั้นก็คือดูข้อมูลรถเมล์นั่นแหละว่าสายเนี่ยมันวิ่งผ่านตรงไหนบ้างผ่านป้ายอะไรบ้างชื่อป้ายชื่ออะไรบ้างเนี่ยคุณจะเห็นว่าอนุสาวรีย์เนี่ยมันก็มีรถเมล์หลายสายมา140 36อะไรเงี้ยคุณสามารถดูได้เลยว่ารถเมล์ผ่านตรงไหนได้บ้างเมื่อกี้ผมบอกว่าจะมาอธิบายวนซ้ายวนขวาใช่ไหมคือรถเมล์ตอนนี้มันก็จะมีรถที่วิ่งทั้งแบบวนซ้ายวนขวาคือวิ่งเป็นวงกลมแล้วก็วิ่งเป็นเส้นตรงอย่างเช่นถนนตกท่าเตียนอย่างเงี้ยก็คือวิ่งจากถนนตกไปถึงท่าเตียนแล้วก็ขากลับก็เป็นท่าเตียนถนนตกคือคุณก็สามารถขึ้นสายเดิมไปและกลับได้นะครับหลักๆเนี่ยถ้าคุณจะฝึกขึ้นรถเมล์เนี่ยก็แนะนำให้ฝึกขึ้นจากที่ทำงานจากบ้านไปที่ทำงานอะไรเงี้ยขึ้นที่คุณขึ้นบ่อยๆก่อนนะครับแล้วแบบว่าคุณจะไปที่ไหนในกรุงเทพอื่นที่มันรถไฟฟ้าไม่ถึงเนี่ยคุณค่อยมาดูข้อมูลอย่างเงี้ยเอามาต่อที่แอปที่3นะครับก็คือ TSB Go Plus นะครับอันนี้ก็เป็นแอปที่ follower ผมแนะนำมานะครับเพราะว่าเป็นแอปของไทยสมายบัส
จริงๆใช้เหมือน Via Bus เลยนะคือถ้าเกิดคุณรู้ว่าต้องขึ้นรถเมล์สายแล้วเนี่ยคุณก็สามารถมาดูใน TSB Go Plus ได้เหมือน Via Bus เลยข้อแตกต่างเลยเนี่ยคือ Via Bus เนี่ยจะดูได้แค่บางสายนะครับส่วนใหญ่มันครอบคลุมแหละครับเพราะว่ารถเมล์ขสมกเนี่ยจะอยู่ใน Via Bus ครบหมดแล้วก็รถเมล์ของไทยสมายบัสเนี่ยก็จะมีอยู่ใน Via Bus บ้างนะครับแต่บางทีถ้าเกิดคุณจะมาหาข้อมูลของรถที่เป็นของไทยสมายบัสใน Via Bus เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ขึ้นแบบ real time นะครับคุณต้องไปดูใน TSB Go Plus นะครับหลักๆง่ายๆนะรถปัจจุบันเนี่ยที่เป็น EV รถไฟฟ้าสีน้ำเงินนะครับมันจะเป็นของไทยสมายบัสคือในไทยปัจจุบันจะมีผู้ให้บริการอยู่2เจ้านะครับคือขสมกกับไทยสมายบัสขสมกเนี่ยก็จะเป็นรถที่แบบรถเมล์ครีมแดงแล้วก็รถที่เป็นการ์ด NGV พวกรถแอร์ที่เป็นรถสีครีมรถสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งก็จะเห็นความแตกต่างอยู่ว่าอันไหนเป็นของขสมกแล้วก็ไทยสมายบัสคือปัจจุบันเนี่ยขสมกก็ยังไม่มีรถ EV นะครับก็ถ้าเพื่อนๆรู้ว่ารถที่จะขึ้นเนี่ยเป็นรถสีน้ำเงินรถ EV รถไฟฟ้าเนี่ยแปลว่าเพื่อนๆก็ควรไปดูใน TSB Go Plus นะครับประมาณนี้นะครับ3แอปนี้ก็คือครบแล้วในการหาสายรถเมล์ต่อไปผมพูดเรื่องของการขึ้นรถเมล์ในเชิงปฏิบัติกันบ้างอย่างแรกเนี่ยรถเมล์ไม่จอดนอกป้ายนะครับแปลว่าคุณต้องไปขึ้นที่ป้ายรถเมล์เท่านั้นนะถ้าคุณไปโบกนอกป้ายเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่จอดให้คือเขาไม่ควรจะจอดให้คุณโอเคป่ะมันไม่ถูกต้องและอีกข้อนึงที่สำคัญมากๆนะครับคือเวลาขึ้นรถเมล์เนี่ยคุณต้องโบกนะครับแม้จะอยู่ป้ายนะคุณก็ต้องโบกนะเพราะว่าบางทีอะถ้าเกิดคุณไม่โบกเขาอาจจะไม่จอดเพราะว่าบางทีรถเมล์ก็อาจจะต้องรีบทำรอบนะครับเขาจะต้องขับเร็วถ้าเขาเห็นว่าไม่มีคนขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่จอดซึ่งจริงๆเขาก็ควรจอดนะครับแต่คุณก็โบกไว้นะครับแนะนำยังไงก็โบกไปดีกว่านะครับข้อต่อมาครับคือพอโบกปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นตามทางนะครับส่วนใหญ่ก็จะขึ้นประตูหน้าแล้วก็ลงประตูหลังใช่ไหมถ้าเป็นรถไทยสมายบัสแต่ถ้าเป็นรถแบบรถร้อนเนี่ยมันมีประตูเดียวก็คือให้คนลงออกมาก่อนแล้วคุณก็ค่อยขึ้นไปซึ่งพอขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อย่ายืนขวางประตูนะครับเข้าไปหาที่นั่งไม่มีที่นั่งก็ไปยืนข้างในนะครับต่อมาเรื่องของการจ่ายตังค์นะครับโอเคตรงนี้ก็สำคัญมากๆเงินสดก็เป็นวิธีที่จ่ายที่ดีสุดนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทั้งขสมกและไทยสมายบัสเนี่ยก็คือรถเมล์ทุกรูปแบบเนี่ยคุณสามารถสแกนจ่ายได้แล้วแล้วก็ในขสมกเนี่ยคุณสามารถจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้ด้วยนะไทยสมายบัสเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีบัตรโดยสารของเขานะครับคุณก็สามารถไปซื้อแล้วก็จ่ายได้มันจะมีราคาแม็กด้วยแบบว่าถ้าขึ้นรถเมล์เนี่ยแตะขึ้นแตะลงเนี่ยคุณจะเสียมากสุดวันหนึ่ง40 บาทแปลว่าจะขึ้นกี่รอบเนี่ยคุณก็เสียมากสุด40 บาทอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือรถแอร์กับรถไม่แอร์เนี่ยเวลาขึ้นมันต่างกันนะครับรถแอร์เนี่ยคือคุณขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณต้องแจ้งกับพนักงานขายตั๋วที่จะเรียกว่ากระเป๋ารถเมล์นะครับคือเป็นศัพท์เฉพาะเลยเรียกว่ากระเป๋ารถเมล์คุณก็บอกเขาไปเลยว่าคุณจะไปลงที่ไหนก็จะคิดราคาตามระยะทางเพราะว่ามันคิดราคาตามระยะทางใช่ไหมล่ะคุณก็เลยต้องบอกว่าลงที่ไหนแต่ถ้าคุณจะนั่งรถเล่นถ้าเป็นรถแอร์นะคุณก็บอกว่าโอเคนั่งรถเล่นเขาคิดราคาคุณเต็มแม็กซ์สุดนะครับแต่ถ้าเป็นรถแบบรถร้อนรถไม่แอร์เนี่ยคุณก็คือขึ้นไปแล้วก็จ่ายตังค์อย่างเดียวไม่ต้องบอกว่าลงไหนก็ได้ครับโอเคครับและต่อมาคือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าถึงป้ายแล้วปัจจุบันเนี่ยในรถเมล์เนี่ยจะมีบอกนะครับว่าจะถึงป้ายไหนแล้วเหมือน BTS อะแต่ว่าจริงๆมันไม่ค่อยชัวร์เพราะบางทีรถเมล์เขาก็ไม่จอดเขาขับเร็วนะครับสิ่งที่คุณควรทำเนี่ยคือถามกับกระเป๋ารถเมล์นะครับว่าถ้าถึงป้ายเนี่ยช่วยบอกหน่อยได้ไหมซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะบอกนะครับหรือถามคนข้างๆก็ได้แต่ถ้าคุณเป็น introvert จริงๆไม่อยากถามเนี่ยก็เปิด Google Map ดู Map เอานะครับและเรื่องนี้สำคัญมากนะครับคือเวลาลงเนี่ยคุณต้องกดกลิ่งทุกครั้งนะครับสมมติคุณจะไปลงหัวลำโพงเนี่ยก่อนถึงป้ายหัวลำโพง1ป้ายเนี่ยคุณต้องออกมายืนข้างนอกแล้วออกมายืนตรงหน้าประตูแล้วก็กดกลิ่งให้เขารู้ว่าป้ายต่อไปคุณจะลงนะคือถ้าคุณไม่กดกลิ่งเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่คนขับเนี่ยคิดว่ามีใครลงครับเขาก็ขับเลยไปได้ประมาณนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ผมคิดว่าผมพูดครอบคลุมหมดแล้วแหละถ้าเพื่อนๆยังมีเรื่องสงสัยตรงไหนเนี่ยแนะนำให้คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย